ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับด่วนนับถอยหลัง 5 วันรีบเก็บข้าว ฝนชุดใหม่หนักแรง เช็คพิกัดปักหมุดพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเย็นวันพุธที่ 16 พฤศจิกายน ซึ่งในคืนนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนในอีก 5 วันฝนชุดใหม่ตกหนักตกแรงกว่าเดิม พื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบกันบ้าง จากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวจากทะเลจีนใต้ทางตอนกลางเข้าสู่เวียดนามทางตอนกลางลาวตอนล่าง และกัมพูชาจะส่งผลอิทธิพลเข้าสู่อีสานทางตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลพื้นที่ไหนจะได้รับผลกระทบบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องรวมถึงการปักหมุดพิกัดที่จะมีฝนตกหนักจนถึงหนักมากเข้ามารวมถึงฝนที่เข้ามาแล้วเมื่อวานนี้นะครับเนื่องจากนะครับแอดมินจำเป็นที่จะต้องเตือนในด้านของฝนตกฟ้าคะนองที่จะเข้ามาฝนชุดนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ชุดต่อไปหนักแรงจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนกลางลาวตอนล่างกัมพูชารวมถึงอีสานทางตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ทางตอนบนจนถึงตอนกลางจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่ทะเลฝั่งอ่าวไทยเข้าสู่ภาคใต้และลงสู่ทะเลอันดามันต่อไปนะครับจะเริ่มขึ้นในอีก 5 วันคือในช่วงวันที่ 20 พฤศจิกายนเป็นต้นไปก่อนอื่นนะครับเราจะมาเช็คพิกัดฝนที่ตกจริงในพื้นที่กันก่อนนะครับ15 พฤศจิกายน 2565 ตั้งแต่เวลา 14:45 นาทีตรวจพบกลุ่มฝนเล็กน้อยบริเวณอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์อำเภอกันทรารมห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษน้ำยืนนาจรวยบุญทริกอุบลราชธานีอำเภอเมืองอำนาจเจริญสปป.ลาวและกัมพูชาตรวจพบกลุ่มฝนปานกลางบริเวณอำเภอลำปลายมาศคูเมืองสตึกจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกาบเชิงสังขละจังหวัดสุรินทร์อำเภอเบญจลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษสปป.ลาวและกัมพูชาตรวจพบกลุ่มฝนตกหนักอำเภอชุมพวงนครราชสีมาจอมพระพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์อำเภอวังหินกันทะลักโนนคูนศรีสะเกษอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีและประเทศกัมพูชา 15:45 นาทีฝนเล็กน้อยอำเภอสำโรงทาบอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์อำเภอวังหินขุขันธ์ไพรบึงศรีสะเกษอำเภอสิรินธรอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชาฝนปานกลางอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารอำเภอยางตลาดกาฬสินธุ์อำเภอห้วยแถลงโคราชอำเภอคูเมืองบ้านด่านนางรองประโคนชัยบุรีรัมย์อำเภอปราศาสตร์ศรีขอรภูมิสุรินทร์อำเภอห้วยทับทันขุนหารโนนคูนศรีสะเกษอำเภอบุญทริกอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชากลุ่มฝนตกหนักปกคลุมอำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษอำเภอน้ำขุ่นน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีและประเทศกัมพูชา 16:45 นาทีฝนเล็กน้อยอำเภอเชียงยืนมหาสารคามกำมะราไสยกาฬสินธุ์คำชะอีมุกดาหารอำเภอเมืองบุรีรัมย์เขาสินรินทร์สุรินทร์สปป.ลาวและกัมพูชากลุ่มฝนปานกลางปกคลุมยางตลาดกาฬสินธุ์อำเภอเมืองมุกดาหารอำเภอนางรองบุรีรัมย์อำเภอพนมดงรักศรีขอรภูมิอำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอกันทะลักศรีสะเกษอำเภอนาจรวยเดชอุดมบุญทริกสิรินธรอุบลสปป.ลาวและกัมพูชาฝนตกหนักปกคลุมปราสาทสุรินทร์อำเภอภูสิงห์ขุนหารศรีสะเกษอำเภอน้ำขุ่นน้ำยืนอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชา 17:45 นาทีฝนเล็กน้อยอำเภอเขาสินรินทร์อำเภอศรีขอรภูมิสุรินทร์อำเภอกันทะลักจังหวัดศรีสะเกษทุ่งศรีอุดมน้ำยืนจังหวัดอุบลสปป.ลาวและกัมพูชาฝนปานกลางปกคลุมอำเภอชำนินางรองบุรีรัมย์บัวเชษฐ์จังหวัดสุรินทร์อำเภอภูสิงห์ขุขันธ์ขุนหารศรีสะเกษอำเภอบุญทริกสิรินธรจังหวัดอุบลสปป.ลาวและกัมพูชาฝนตกหนักปกคลุมน้ำขุ่นพิบูลมังสาหาร
จังหวัดอุบลราชธานี และประเทศกัมพูชา 18:45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมเบญจลักษณ์โนนคูนศรีสะเกษอำเภอทุ่งศรีอุดมน้ำขุ่นอุบลสปป.ลาวและกัมพูชาฝนปานกลางปกคลุมพนมดงรักปราสาทบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ขุนหารขุขันธ์ศรีสะเกษเดชอุดมอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชาฝนตกหนักปกคลุมบ้านกรวดบุรีรัมย์กาบเชิงสังขะสุรินทร์กันทะลักศรีสะเกษสิรินธรพิบูลมังสาหารปุณธริกอุบลสปป.ลาวและกัมพูชา 19:45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอเมืองสุรินทร์ศรีรัตนศรีสะเกษทุ่งศรีอุดมสิรินธรอุบลสปป.ลาวและกัมพูชาฝนปานกลางปกคลุมระหารทรายบุรีรัมย์ลำดวนสังขะสุรินทร์ไพรบึงเบญจรักษ์ศรีสะเกษนาเยียอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชาฝนตกหนักปกคลุมประโคนชัยบุรีรัมย์อำเภอพนมดงรักปราสาทกาบเชิงสุรินทร์ขุขันธ์กันทะลักขุนหารศรีสะเกษเดชอุดมพิบูลมังสาหารบุญทริกขมเจียมอุบลสปป.ลาวและกัมพูชา 20:45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมศรีนรงค์เมืองสุรินทร์อำเภอขุขันธ์ราศีสไลยศรีสะเกษอำเภอดอนมดแดงอุบลราชธานีและสปป.ลาวและกัมพูชาฝนปานกลางปกคลุมบ้านกรวดบุรีรัมย์พนมดงรักปราสาทกาบเชิงสังขะสุรินทร์โพนทราย101กันทรักศรีสะเกษพิบูลมังสาหารอุบลและสปป.ลาวและกัมพูชาฝนตกหนักปกคลุมอำเภอนางรองเฉลิมพระเกียรติละหารทรายพระพลาชัยประโคนชัยบุรีรัมย์เบญจลักษณ์โนนคูนศรีสะเกษเดชอุดมอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชา 21:45 นาทีฝนเล็กน้อยปกคลุมอำเภอโนนนารายสุรินทร์น้ำเกลี้ยงศรีสะเกษเดชอุดมอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชาฝนปานกลางปกคลุมอำเภอชำนิลำปลายมาศประโคนชัยบุรีรัมย์สปป.ลาวและกัมพูชาฝนตกหนักอำเภอสุวรรณภูมิ101นางรองเฉลิมพระเกียรติบุรีรัมย์จอมพระท่าตูมศรีขอรภูมิสำโรงทาบสุรินทร์ปรางกู่ขุขันธ์ไพรบึงศรีรัตนะอำเภอเมืองโนนคูนศรีสะเกษพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชา 22:45 นาทีฝนเล็กน้อยอำเภอสตึกบุรีรัมย์เมืองพายุกันทรารมศรีสะเกษสปป.ลาวและกัมพูชาฝนปานกลางปกคลุมชุมพวงนครราชสีมาหนองหงส์นางรองเฉลิมพระเกียรติประโคนชัยบุรีรัมย์พิบูลมังสาหารอุบลสปป.ลาวและกัมพูชาฝนตกหนักปกคลุมครูเมืองบุรีรัมย์เกษตรวิสัย101ชุมพลบุรีท่าตูมสนมศรีขอรภูมิขาวสินรินเมืองจังหวัดสุรินทร์ปรางกู่ศรีสะเกษโขงเจียมสิรินธรอุบลราชธานีสปป.ลาวและกัมพูชา 23:45 นาทีฝนเล็กน้อยอำเภอบ้านด่านนางรองประโคนชัยบุรีรัมย์ปรางกู่ศรีสะเกษบุญทริกศรีเมืองใหม่อุบลสปป.ลาวและกัมพูชาฝนปานกลางอำเภอนาเชือกมหาสารคามเกษตรวิสัย101สำโรงทาบสุรินทร์พุทธไทยสงฆ์กระสังชำนิบุรีรัมย์ไพรบึงศรีสะเกษอำเภอโขงเจียมอุบลและสปป.ลาวกัมพูชาฝนตกหนักพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามปทุมรัฐ101ชุมพลบุรีท่าตูมจอมพระศรีขอรภูมิสุรินทร์สปป.ลาวและกัมพูชาเที่ยงคืน45 นาทีฝนเล็กน้อยอำเภออาจสามารถ101อำเภอเมืองยโสธรราชสีสไลยอุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษสปป.ลาวและกัมพูชาฝนปานกลางปกคลุมปทุมรัฐเกษตรวิสัย101กระสังชำนิประโคนชัยบุรีรัมย์ท่าตูมจอมพระศรีขอรภูมิเมืองสุรินทร์อำเภอวังหินศรีสะเกษเขื่องในอุบลสปป.ลาวและกัมพูชาฝนตกหนักอำเภอนาเชือกยางศรีสุราษฎร์พยัคฆภูมิพิสัยสารคามชุมพลบุรีศรีนรงค์สุรินทร์นาโพแดนดงสตึกบุรีรัมย์ปรางกู่ศรีสะเกษ1:45 นาทีฝนเล็กน้อยศรีขอรภูมิสุรินทร์กันทรารมเบญจรักษ์กันทะลักศรีสะเกษเดชอุดมนาจรวย
อุบลราชธานีสปปลาวและกัมพูชาฝนปานกลางอำเภอยางศรีสุราษฎร์นาดูนพยัคฆภูมิพิสัยมหาสารคามปทุมรัฐ101ชุมพลบุรีท่าตูมสุรินทร์สตึกบุรีรัมย์สปปลาวและกัมพูชาฝนตกหนักอำเภอหนองสองห้องขอนแก่นนาโพบ้านใหม่ชัยพจน์พุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์เมืองยางนครราชสีมาที่3:45 นาทีฝนเล็กน้อยอำเภอปทุมรัฐ101พยัคฆภูมิพิสัยวาปีปทุมมหาสารคามโนนคูนเบญจลักษณ์กันทะลักขุนหารศรีสะเกษอำเภอศรีเมืองใหม่โพไซสำโรงอุบลสปปลาวและกัมพูชาฝนปานกลางอำเภอนาเชือกบอระบือนาดูนยางศรีสุราษฎร์มหาสารคามหนองสองห้องขอนแก่นนาโพบุรีรัมย์และสปปลาว6:45 นาทีอำเภอยางชุมน้อยศรีรัตนะน้ำเกลี้ยงศรีสะเกษมีฝนเล็กน้อย7:45 นาทีอำเภอเมืองสุรินทร์ขอวังยโสธรมีฝนเล็กน้อยส่วนในด้านของพื้นที่ฝนที่จะเกิดขึ้นจริงนะครับตั้งแต่ในคืนนี้เป็นต้นไป16 พฤศจิกายนจนถึง25 พฤศจิกายนโดยในคืนนี้ก่อนนะครับในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นมีกำลังอ่อนลงตลอดทั้งช่วงในช่วงนี้จึงทำให้ในด้านของลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นข้ามทะเลเข้าปกคลุมพื้นที่เวียดนามทางตอนกลางลาวทางตอนล่างรวมถึงกัมพูชาเข้าปกคลุมอีสานทางตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจึงทำให้ในช่วงนี้พื้นที่ฝนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจึงมีลักษณะของการกระจายตัวซึ่งปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ประมาณ20จนถึง40%ของพื้นที่ส่วนพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นเป็น70%ของพื้นที่จะมีฝนต่อเนื่องนะครับบริเวณประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงภาคใต้ตั้งแต่16จนถึง19 พฤศจิกายนส่วน19 พฤศจิกายนบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนภาคอีสานฝนจะลดลงจากในด้านของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะดึงความชื้นมาเลี้ยงในด้านของกลุ่มฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นจากบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนกลางก่อนนะครับและหลังจากนั้นกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้นบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนล่างกัมพูชาด้านตะวันออกในวันที่20 พฤศจิกายนจากนั้นนะครับหลังจากเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปกลุ่มฝนจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมด้านตะวันออกของจังหวัดอุบลราชธานีรวมถึงศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมา21 พฤศจิกายนกลุ่มฝนจะกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นบริเวณนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีอาจจะมีฝนเข้ามาได้บางพื้นที่ด้วยบริเวณพื้นที่ขอนแก่นมหาสารคาม101ยโสธรอำนาจเจริญและชัยภูมิจากนั้นกลุ่มฝนจากหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนบนจนถึงตอนกลางจากนั้น22 พฤศจิกายนกลุ่มฝนพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนและภาคใต้จะเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ซึ่งนะครับจากในด้านของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่จะแผ่เข้ามาปกคลุมจึงทำให้ในด้านของฝนเข้ามาปะทะกับอากาศร้อนและความชื้นที่ถูกพัดนำเข้ามาจึงทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักบางพื้นที่และลมกระโชกแรงเข้ามาในบางพื้นที่นะครับขอให้เตรียมตัวรับมือฝนชุดใหม่ที่จะเข้ามาซึ่งเหลืออีกประมาณ5วันนะครับคือในช่วงประมาณวันที่21 พฤศจิกายนที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาในทุกภาครวมถึง22 พฤศจิกายนจนถึง25 พฤศจิกายนการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นกว่าในช่วงนี้นะครับช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นน้ำจิ้มไปก่อนนะครับส่วนฝนตกหนักตกแรงจริงๆเห็นจะเป็นในช่วงวันที่20 พฤศจิกายนเป็นต้นไปจนถึง25 พฤศจิกายนขอให้เตรียมตัวรับมือฝนจากแนวปะทะอากาศชุดใหม่ที่จะเข้ามานะครับจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมเวียดนามทางตอนกลางลาวตอนล่างกัมพูชาและบริเวณพื้นที่ภาคใต้จากนั้นฝนฟ้าคะนองก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของพื้นที่ฝนในวันนี้กันนะครับภาคเหนือจะมีอากาศเย็นและมีหมอกในตอนเช้ามีฝนตกฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านลำปางกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 6-15 องศาเซลเซียส
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนของภาคมีอากาศเย็นมีหมอกบางในตอนเช้าส่วนทางตอนล่างของภาคมีฝนเข้ามา 10% ของพื้นที่ส่วนมากเน้นชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีและจังหวัดเลยอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 13-18 องศาเซลเซียสภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ส่วนมากในนครสวรรค์อุทัยธานีลบบุรีสระบุรีราชบุรีกาญจนบุรีนครปฐมสมุทรสงครามและสมุทรสาครอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสส่วนสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 20% ของพื้นที่ส่วนมากในนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสส่วนพื้นที่ของบริเวณภาคใต้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชและพัทลุงอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรหากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่องหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสารเพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ